วัสดีครับผมคาโตทูเบิร์นะครับตอนนี้ได้อาหารเย็นแล้ว แต่ก่อนจะทานนะครับจะต้องมาคำนวณก่อนว่าอาหารที่เราจะกินเข้าไปนั้นควรจะกินอะไรกันบ้างนะครับโดยผมได้ทำการคำนวณอาหารที่ทานแต่ละวันไปแล้วโดยตารางเนี่ยจะมีทั้งแบบลดน้ำหนักคงน้ำหนักแล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะครับมาแล้วสำหรับตารางอาหารนะครับของผมเนี่ยได้คีย์ข้อมูลไปแล้วถ้าผมต้องน้ำหนักที่แบบไร้ไขมันคือ64กิโลกรัมแต่น้ำหนักที่ยังมีไขมันอยู่คือ80กิโลกรัมนะครับก็คือผมมีไขมันอยู่ประมาณ16กิโลกรัมตอนนั้นมันเดี๋ยวก็นะเมื่อวานผมวัดแฟตจาก16รู้สึกผมจะเหลือแค่15หรือ14เนี่ยแหละแล้วก็แคลอรี่นะครับถ้าผมต้องการเพิ่มน้ำหนักเอาเวลานั้นก่อนนะผมจะต้องกินให้ได้ 2,800 แคลต่อวันโดยเพิ่มแป้งนะครับแต่คงโปรตีนกับไขมันคือสังเกตตารางเนี่ยเขาจะคงไขมันกับโปรตีนเอาไว้คงเดิมแต่ที่เพิ่มคือคาร์โบไฮเดรตนะครับก็คือเพิ่มแป้งแต่แป้งนี่ไม่ใช่น้ำตาลนะต้องบอกก่อนนะครับเป็นมันคล้ายๆกันนะแต่ไม่ควรจะเป็นน้ำตาลเพราะมันจะเปลี่ยนไขมันเร็วมากโปรตีนผมควรจะได้140 กรัมต่อวันนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ถ้าลดน้ำหนักคือ156แต่ถ้าคงน้ำหนักอยู่ที่281อันนี้กรัมนะครับหน่วยเป็นกรัมต่อวันแล้วก็เพิ่มน้ำหนักจะอยู่ที่406ซึ่งตอนนั้นผมคำนวณเป็นแบบปอนด์เอาไว้จะอยู่ที่โปรตีน270ปอนด์ไขมัน67ปอนด์คาร์โบไฮเดรต270ปอนด์เอาง่ายๆคือสูตรเนี้ยมันมาจากการคูณ 2.2 จับหาร2แล้วกันง่ายๆคือโปรตีนเหลือ140ไขมัน32หรออันนี้บอกไขมัน70ทำไมไขมันหายไปเยอะเลยแล้วก็คาร์โบไฮเดรต270อันนี้คาร์โบไฮเดรตประมาณ156หาร2ก็คือ140เริ่มเหน่งๆแล้วเอาเป็นไงดีอะเอาเป็นว่าเชื่อตามเว็บนี้ดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยผมคำนวณมาแล้วสมมติเมื่อเช้าผมกินขนมปังโฮลวีต1แผ่นนม1กล่องมื้อที่2ขนมปัง2แผ่นนม1กล่องมื้อที่3ขนมปัง2แผ่นนม1กล่องนะครับก็เป็นช่วง6 โมงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่าย3นะครับตอนนี้เป็นช่วงเย็นละช่วง5 โมงครึ่งเดี๋ยว6 โมงผมจะทำการจัดการกินพวกนี้แล้วไม่รู้กินหมดหรือเปล่าอาจจะไม่หมดแต่ว่ายังไงอย่างน้อยถึงกินไม่หมดก็ต้องคำนวณว่าอันนี้เข้าไปเนี่ยเท่าไหร่หรือแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการดูดซึมอาหารแต่คือมันเวลามันไม่เหลือแล้วไงเพราะเดี๋ยวคืนนี้ผมต้องนอนเดี๋ยวช่วง2-3 ทุ่มผมต้องเตรียมตัวนอนแล้วช่วงนี้ผมควรจะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็ก่อนนอนควรจะไม่ทานอะไรไม่งั้นทำให้นอนไม่หลับนะครับโอเคเมื่อเช้าบอกไปแล้วว่ามีนมมีขนมปังนะครับจากการคำนวณนมและขนมปังนะครับก็อยู่ใน YouTube ขออภัยอยู่ใน Facebook ผมโพสไว้เมื่อเช้านะครับโดยคำนวณคร่าวๆว่าถ้าผมกินแบบเนี้ย5 มื้อนะครับแป้งเกินนิดนึงประมาณ 10%ไขมันไม่เกินหายไป5 กรัมด้วยคำนวณได้65 กรัมแต่ที่ไม่ถึงเลยก็คือโปรตีนผมจะได้เพียงแค่ประมาณ60 กรัมแต่ก็ถือว่าเยอะนะ60 กรัมอ่ะเพราะว่าครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ต้อง140สิเอาชัวร์ดีกว่าที่จดไว้มานั่งอันนี้โหลดมาละต้องขออภัยด้วยอาจจะเตรียมข้อมูลไม่ทันทีนะครับอาจจะเล่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าผมต้องเตรียมอะไรยังไงเป็นช็อตอะไรยังไงนะครับอาจจะไม่ใช่เพอร์เฟกที่ดีที่สุดแต่ผมก็พยายามปรับปรุงต่างๆนะครับให้เข้ากันเจอแล้วเช้านม1 กล่องโฮลวีต1แผ่นนะครับคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่23นม23โฮลวีต16นะครับเท่ากับ39 กรัมนี่คือขนมปังแค่แผ่นเดียวนะนี่ผมจะไม่ได้บวก2แผ่นโปรตีนนมนี้กล่องละ8 กรัมนะครับขนมปังโฮลวีตมีโปรตีนด้วยนะแผ่นละ4 กรัมไขมัน
ไขมันจากนมกล่องนี้5 กรัมเองเหรอจริงอ่ะผมเขียนผิดป่ะนม8 กรัมไขมันอันนี้5 กรัมนะครับโดยไขมันขนมปังโฮลวีตนี่ผมอิงจากแถวเขียวอะครับเพราะว่าเห็นคุณภาพนี่เหมือนกันน่าจะต่างกันไม่เยอะโอเคขนมปังไขมัน5 กรัมดังนั้นเดี๋ยวผมต้องจดก่อนนับเป็นหน่วยแล้วกันนะนม3 กล่องขนมปัง5 แผ่นคือเช้า1เที่ยง2บ่าย3อีก2นะครับนมเมื่อกี้เท่าไหร่นะเอาตามนี้เลยแล้วกันนมแฟต8โปรตีน8คาร์บ23แฟต8คูณ3โปรตีน8คูณ3แล้วก็คาร์บ23คูณ3 339 236 69โปรตีน83 24 83 24ก็ได้แฟตอันนี้แค่นมนะแฟต24โปรตีน24คาร์บ69มาดูโฮลวีตกันโฮลวีตนี่ผมต้องขออิงจากเว็บนะจากในที่ผมถ่ายฟาร์มเฮาส์มาไขมัน5คูณ3 15โปรตีน8เลยเหรอเขียนเวอร์ไปป่ะ8โทษครับคือเขาอิงผมลืมไปเขาอิง2 แผ่นไม่เป็นไรตีไปว่าผมกิน6แล้วกันจะเยอะไปเปล่ามันก็ไม่ตรงสิคาร์บ31คูณ3คาร์บนี่ดูตัวเลขก็เยอะแต่โชคดีครับนี่คูณแค่4ไม่เหมือนไขมันนี่คูณ9โปรตีนก็คูณ4เหมือนกันครับโปรตีน8ผมเพิ่งรู้ว่ากินขนมปังโฮลวีต2 แผ่นแล้วก็นมกล่องหนึ่งเลยอ่ะมีหน้าทำไมเขาให้กินโฮลวีตหรือธัญพืชพวกข้าวกล้องดำอะไรอย่างเงี้ยครับ31คูณ3เป็น93พอโหลดอาหารแล้วสมองเริ่มไม่ไปมาบวกกันมี24บวก15เท่ากับ39แฟต39แล้วอะที่กินไปวันนี้นะยังมีนมอีกเดี๋ยวนมแอลกอฮอล์ในที่นี่ผมต้องไปดูอีกทีว่าเท่าไหร่24บวก24เป็น48 69บวก932ทด1 9 10 16 162ไม่มันเยอะจังวะนี่ผมต้องกินแป้งเท่าไหร่เนี่ยรู้สึกแป้งวันนี้จะเกินแล้วล่ะวันนี้ผมต้องห้ามแตะแป้งแล้วเนี่ยเพราะว่าแป้งเกินแล้วอะเกินหรือเปล่าขอกลับไปดูหน้าเว็บเมื่อกี้ก่อนแป้งผมกินได้ถ้าลดน้ำหนักนะ156ขออภัยถูกแล้ว156โปรตีน141เดี๋ยวผมต้องมาอัดไข่ขาวเนี่ยไขมัน70โอเคอาจจะกินไข่แดงได้ประมาณสักลูก2 ลูกเพราะว่าลูกหนึ่งจะมีไขมันอยู่ประมาณ3 หรือ 4 กรัมเดี๋ยวผมต้องหาพลังงานของไข่ต้ม1 ฟองเขาบอกไข่ต้ม1 ฟองถ้ากินทั้งลูกนะครับให้พลังงาน80 แคลอรี่ถือว่าน้อยนะแต่เขาบอกอิงว่าไข่ต้ม30 กรัมนี่ผมยังไม่รู้เลยไข่ต้มที่ผมซื้อมาไข่ต้มอะไรอันนี้เป็นไข่ต้มแถวเมืองทองธานีครับฟองละ5 บาทมันจะเป็นไซส์ไม่ใหญ่ไซส์เล็กไม่ใช่ไซส์เซเว่นนะครับแต่ผมก็ยังจะอิงกับพลังงานของที่เขาคำนวณมานะครับเขาบอกว่าไข่ต้ม1 ฟอง
น้ำหนัก30 กรัมให้พลังงาน80 กิโลแคลอรี่แล้วทำไมไม่บอกอะไรอีกวะโอ้มีโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่โอ้แบบนี้น่าเมมไว้อะมีเยอะแยะเลย80 แคลอรี่เหรอสารอาหารในไข่ต้ม1 ฟองจะเจอไหมเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้บอกว่ากินไข่ต้ม1 ฟองเหมือนกับกินรังนกเท่าที่ผมทราบโปรตีนในไข่เนี่ยอยู่ในไข่ขาวของไข่ต้ม1 ฟองนะครับไข่ขาวให้โปรตีนสัก4 กรัมส่วนไข่แดงให้โปรตีน3 กรัมแต่ไข่แดงเนี่ยไขมันบานตะเกียงเลยซึ่งไขมันที่อยู่ในไข่แดงเนี่ยเขาบอกว่ามีไขมันอยู่6 กรัม6 9 6 54โปรตีน7 7 4 28เดี๋ยวลองจดเดี๋ยวขอคำนวณมาพื้นที่หมด74แป้งคงไม่มีเนอะน่าจะไม่มีแป้งเลยอะเมื่อกี้เขาบอกว่ามีเท่าไหร่นะ80 แคลดูซิมันหายไปเท่าไหร่ไอตัวส่วนหายเนี่ยแหละจะเป็นแป้ง74 28อันนี้คือโปรตีนรวมไข่แดงนะครับไม่รวมไข่แดงคือ4แล้วก็ไขมันน่าจะเป็น0เลยแหละมีจริงนึงโปรตีนไขมันเมื่อกี้เขาบอกไขมันมีเท่าไหร่นะไขมัน6 กรัม9 6 54 4 4 16โอ้ถ้ากินไข่ขาวแค่ไข่ขาวนะครับกับไข่ต้มเนี่ย1 ฟองมี16 แคลอรี่แล้วอะถ้าผมกิน10 ฟองแต่ผมซื้อมา20อะ10 ฟองคือ160ก็ยังน้อยเนอะ20 ฟองคือ320 แคลแต่ว่าจะได้โปรตีนเป็นล้วนๆเลย4เท่าไหร่4 คูณ 20 4 คูณ 20 4 2 8 80 กรัมเดี๋ยวก่อนจริงอ่ะบันทึกก่อนเดี๋ยวหายมาดูเมื่อเช้านะครับผมทานโปรตีนไป48ถ้าผมกินไข่ต้มอีก20 ฟองนึกสภาพตอนกินไม่ออก48บวก80ก็เป็น128 กรัมซึ่ง ไม่พอแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเยอะแล้วแต่ผมเชื่อว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้พึ่งพาเวย์เลยผมพึ่งพาแต่อาหารหลักเพราะผมคิดว่าอาหารหลักสำคัญกว่าอาหารเสริมวันนี้ผมก็ยังจะตัดสินใจว่าผมจะไปซื้อเวย์โปรตีนแต่ผมมานั่งมองมุมกลับว่าเวย์มันก็มีแป้งเยอะนะไขมันก็เยอะด้วยแล้วเนี่ยผมก็แพ้นมวัวอีกไม่รู้เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงไม่ใช่กินแล้วท้องเสียปุดๆก็ต้องมานั่งพึ่งนมถั่วเหลืองอย่างเงี้ยครับแต่ว่านมถั่วเหลืองเนี่ยเขาดันใส่ครีมเทียมมันก็เลยมีไขมันสูงก็ต้องกลับไปกินนมตานางพยาบาลซึ่งมันแพงเวอร์มากคือขวดลิตรนึงมี5 ลิตรนึงก็50 บาทแล้วอันนี้3 กล่องก็900 มิลแค่30 บาทเองอันเนี้ยถูกกว่า
ผมอาจจะเอาไขมันส่วนเกินไปเบิร์นได้ผมไม่ว่ามองมุมกลับอาจจะได้ดีต่อร่างกายด้วยแล้วก็ไม่ใช่ว่าเรามานั่งกินไข่กันยัดกันแบบนี้นะครับก็ต้องมีไฟเบอร์ด้วยผมก็เลยซื้อแตงกวากับมะเขือมานะโดยมื้อนี้ผมคาดว่าผมคงกินซัดไข่หมด ถ้าไม่หมดก็อาจจะรอสักชั่วโมงหนึ่งเราค่อยทานเพิ่มได้แล้วก็พิเศษหน่อยวันนี้ให้รางวัลตัวเองเป็นสลัดทำไมเป็นเละอย่างเงี้ยสวยแล้วเขาดันใส่อะไรเนี่ยสาหร่ายไม่เป็นไรนิดหน่อยก็พวกไฟเบอร์นี้ขอไม่คำนวณแคลแล้วกันนะแต่ไอ้พวกหวานหยุ่มหยิมนี่ก็คิดว่าเป็นแป้งเพิ่มเติมจากวันนี้ไปแล้วกันดังนั้นสรุปเลยว่าวันนี้ผมกินไปทั้งหมดกี่แคลการคำนวณครั้งนี้จะคำนวณจากไข่ต้ม20ฟองความจริงมันมีนมด้วยนะนมแอลคาเนทีนเดี๋ยวผมต้องลงไปดูเซเว่นอีกทีตอนนี้ขอคร่าวๆก่อนตอนเช้าเดี๋ยวกันนะอันนี้ตีไปเลยละกันไข่ต้มเดี๋ยวก่อนนะมันมีไข่แดงด้วยเปล่าผมจะกินไข่แดงไหมงั้นวันนี้ผมทำใจไม่กินขอกินไข่แดงแค่ฟองเดียวก็จะเป็น320บวก6 9 6 54ไข่แดงฟองเดียว54แคลเลยเหรอเป็น400 300เริ่มเละเป็น374แคลเฉพาะไข่ต้มนะไข่ต้มโดยไข่ขาวล้วนๆและไข่แดงแค่ฟองเดียวนะครับ374โอเคเอา374ทุนไว้ในใจกลับมาดูตารางอันนี้จะคูณกันยังไงอันนี้เป็นหน่วยเป็นกรัมเนอะต้องเอาอันนี้คูณเดี๋ยวก่อนนะคูณพลังงานได้ยังอันนี้เป็นการคูณจำนวน39คูณ4คูณ9สิเพราะนี่คือแฟต99 81ทด8 93 2493 919 92 18 93เท่าไหร่อ่ะ92 18 93 27 27บวก8เป็น35โอ้ไขมัน351แคลเมื่อเช้าที่กินไปนะแล้วก็โปรตีน48คูณ4 84 32 3 4 46 192คาร์บ162คูณ4 428 64 24ทด2 414 6กินแป้งไป648แคลทดแล้วไปไหนจะทำไงดีต้องมาบวกทั้ง3ตัวไม่พออ่ะ374เปิดสิทำไมมันไม่เปิดอ่ะเครื่องแข็งมาแล้วออกมันต้องแยกแฟตไหมอ่ะต้องแยกสิเพราะว่าถ้าไม่แยกเราไม่รู้สมดุลนะครับก็จะเป็น351อย่าเขียนข้างบนก่อนอย่างงงว่าอะไรเป็นอะไรวันนี้กินแฟตไป351โปรตีน192อันนี้ไม่รวมไข่ต้มนะแล้วก็คาร์บ648นะครับแล้วก็มาบวกรวมกันเหลือว่าอะไร5 ทีเองอ่ะต้องรีบแล้วอ่ะเมื่อกี้มีโปรตีนเพิ่มไปอีกเป็น320นะครับแล้วก็แฟตอีก
512 โอ้โปรตีนเยอะแฮะคาร์บ648ความจริงไม่แน่ใจว่าต้องบวกคาร์บเพิ่มหรือเปล่าเพราะผมไม่รู้ว่าไข่ต้มเนี่ยคาร์บเท่าไหร่นะครับอย่างเมื่อกี้คำนวณไปแล้วเท่าไหร่นะ24 2ขอกลับมาคำนวณนี้ก่อน8 บวก4 7ทำไมมันเกินอ่ะแค่โปรตีนกับไขมันรวมกันได้82แต่ในนั้นบอกว่าไข่ต้มมี80แคลงงแล้วไม่เป็นไรเอาอันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนว่ากินไปกี่แคลนะอันนี้คือออกมาเป็นแคลอรี่แล้วนะครับบวกกันได้เลยก็เอา405ตั้ง5 บวก 2 บวก 8 15ทด1 0 บวก 1 บวก 4 เป็น 5 ทด 1 เป็น 6 6 บวก 5 บวก 4 6 บวก 5 บวก 4 11 15วันนี้กินไปแค่ 1,565 แคลเองเดี๋ยวต้องไปดูนมแอลคาเนทีนขวดนั้นนะครับว่าแคลอรี่เท่าไหร่ถ้าไม่เกิน 1,800 แคลก็ผ่านส่วนเรื่องสมดุลนะครับก็6 4 8มาอิงกับตารางที่กินเมื่อกี้คิดในใจทำไมมันต้องคิดเป็นปอนด์ด้วยวะมันไม่คิดเป็นกรัมไปเลยก็อันนี้คำนวณเป็นคำนวณเป็นแคลอรี่แล้วเหรออันนี้โหยกิน 2,700 แคลเลยเหรอเอาเมื่อกี้ดีกว่าเมื่อกี้น่าจะโอกว่าเร็วๆจะหมดเวลาแล้วนะนี่มันนั่งคำนวณยังไม่ได้กินเลยเนี่ยผ่านไป20 นาทีแล้วจะ6 โมงเย็นแล้วเว็บเร็วๆหน่อยมาเร็วมาเร็วก็อย่าเปิดนี้รอเลยก็คือผมจะต้องกินแป้งเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าแป้งห้ามเมื่อกี้เท่าไหร่นะจำได้ว่า100 กว่ากรัมเองนะอ๋อหรือว่าเมื่อกี้คำนวณเป็นแคลแล้วต้องเป็นกรัมสิไม่ใช่แคลมาแล้วอ๋อเป็นกรัมจริงด้วยตารางนี้ยังไม่ได้คูณน้อยมากเลยอ่ะผมกินแป้งน้อยกว่าที่เขากำหนดไว้แป้งเขาบอกว่าผมต้องกิน156ซึ่ง156อันนี้กิน116คูณ4 6 4 24ทด2 4 5 20ทด2 4 1 4 620แคลเดี๋ยวก่อนนะอันไหนโปรไหนครับ156โอ้นี่ผมเดี๋ยวเกินเขาบอกว่าผมต้องกิน620ผมต้องกินไป648ลบก่อนลบนี้กันโปรตีนเกินแล้วมาดูอะไรเกินต่อบ้างไขมันบอกว่า70คูณ9 79 63ผมกินไป405โอเคไขมันไม่เกินมาดูโปรตีนเขาบอกว่าผมควรกินคงที่141คูณ4 414 4416ทด1 414 564ไขมันไม่ถึงไม่ใช่โปรตีนกินไม่ถึงผมต้องกินไข่ต้มเพิ่มเท่าไหร่อีก48แคล48แคลก็ไข่ต้มอีกประมาณ10 ฟอง